เดี๋ยวเพลงนี้เรามาร้องไปด้วยกันให้ดังไปทั่วเมืองไทยและชลัยเดี๋ยวเดินเลยนะฮะขอเสียงอีกรอบนึงครับช่วยต้องร้องไว้บอกปีได้เลยครับร้องได้ช่วยร้องนะฮะฝ่าลมและฝนก็โดยลำพังแต่มาวันนี้ก็คุยกับเธออยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลังจะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้งหากเกิดว่ารักฉันยังมีเธอเราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยวนะครับพวกเราทุกคนก็รู้สึกมากเช่นกันที่ได้ร้องเพลงทุกคนได้ฟังในวันนี้นะครับผมและต้องขอบคุณนะครับวันนี้ครับขอบคุณนะครับวงดนตรีทุกคนด้านหลังด้วยนะครับขอเสียงกับนักดนตรีทุกคนด้วยนะครับรวมถึงแดนเซอร์ทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับมากจริงๆครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่บอมคอนดักเตอร์นะครับผมแล้วก็ครูแหม่มโค้ชด้วยนะครับพี่บอสและทีมงานที่ช่วยกันสร้างสรรค์โชว์ในวันนี้ขึ้นมาครับและที่สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณทุกคนณที่นี้นะครับขอบคุณที่มาดูพวกเราทุกคนนะครับแล้ววันนี้พวกเราทั้งหมดจะขอร่ำลากันไปด้วยบทเพลงพิเศษเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้เพลงนี้ชื่อว่าเพลงสายทิพย์ครับเพลงนี้นะคะคุณอาจจะไม่ค่อยได้ยินเป็นเพลงทองคำที่เพราะที่สุดแต่ว่าตอนนี้หาฟังยากหน่อยใช่แล้วค่ะเป็นเพลงที่แสดงถึงความรักความผูกพันของการจากลาของเพื่อนเป็นการประพันธ์เพลงโดยแพทย์หญิงปานทิพย์วิริยะพานิชส่วนการประพันธ์น้องก็คือดร.สายสุรีจุติกุลครับครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราได้รับความกรุณานะครับจากท่านผู้ประพันธ์นะครับให้นำเพลงมาร้องเป็นวาระพิเศษครับทั้งเนื้อร้องและทำนองนะครับผมถูกต้องทุกคำตามที่ผู้ประพันธ์เพลงได้จินตนาการไว้เลยครับและพวกเรานะฮะขอมอบบทเพลงนี้นะฮะเป็นตัวแทนความรู้สึกของพวกเราที่มีต่อผู้ชมทุกท่านนะฮะและหวังว่าถ้าเกิดมีครั้งหน้าเราคงจะได้เจอกันอีกครั้งหน้าถ้ามีมาไหมครับได้จัดต่ออีกปีพวกเราลำลากันไปด้วยเพลงนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับช่วยกันร้องนะคะ
จอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอยากจะไม่ไปให้ไม่ไปช่วงที่การอะไรที่หนึ่งที่เป็นรอบการกุศลนะฮะครับในโอกาสนี้นะฮะกราบเรียนเชิญท่านคณบดีนะครับและประธานมูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดลนะครับศาสตราจารย์คลินิกด็อกเตอร์นายแพทย์ทันตแพทย์สิริชัยเกียรติถาวรเจริญนะครับขอเชิญขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจกับศิลปินของเราครับกับเรียนเชิญครับและขอเชิญแม่เมาส์นะเป็นตัวแทนศิลปินรับช่อดอกไม้ด้วยครับเชิญคุณหมอนะครับกล่าวขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่มาร่วมในโครงการคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ด้วยครับกับเชิญครับครับสวัสดีแก่ผู้เกียรติทุกท่านนะครับรวมทั้งครอบครัวบริษัทสองทุกท่านนะครับก็ในนามของมูลนิธิคณะทันตแพทย์สามีดลก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งสำหรับผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาชมคอนเสิร์ตการกุศลในวันนี้นะครับคือคอนเสิร์ตโชว์คอนเสิร์ต2024ในวันนี้นะครับรวมทั้งขอบคุณทางครอบครัวบริษัทสองแล้วก็ช่องวัน31นะครับที่มาให้ความเพลิดเพลินแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ถือว่าพวกเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับผมก็รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยก็จะไปช่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาทางโรคในช่องปากไว้หน้าขาดไก่นะครับผมทั้งช่วยเหลือนักศึกษาที่ยากไร้ที่ด้อยโอกาสไม่มีโอกาสได้เรียนหรือมีเงินน้อยอะไรต้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถือว่าการทำบุญวันนี้เราได้ร่วมกันทำบุญนะครับผลของการทำบุญในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปแล้วเราจะมามีความสุขด้วยกันตลอดไปนะครับหวังว่าทางคอนเสิร์ตคงจะสร้างคอนเสิร์ตให้เราต่อไปผมเป็นคนหนึ่งที่ชมคอนเสิร์ตทุกครั้งที่มีขอบคุณครับขอบคุณครับที่เป็นแฟนเพลงขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่บอกมากขอบคุณครับได้ยินเยี่ยงนี้ก็ใจชื้นนะครับว่าปีหน้ามีรอบการกุศลอีกหนึ่งรอบด้วยครับผมอ้าววันนี้นะคอนเสิร์ตของเราจบลงแล้วนะฮะขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะขอบคุณที่ติดตามและมีความสุขร่วมกันมาอย่างยาวนานนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับสวัสดีครับ